วัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับกลับสู่ช่องทอล์กเบาเหล่ากงกับดิฉันลั่วเทียนเฟยนี่คือรายการสาวนีเทียนเฟยพอดคาสต์ที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกแง่มุมของซีรีส์จีนย้อนยุคเพื่อให้การรับชมของคุณมีอรรถรสและลึกซึ้งยิ่งกว่าเคยนะคะในตอนที่ผ่านมานะคะเราได้ถอดรหัสบาดแผลและความแข็งแกร่งของสตรีในงามบุพภาสกุณาไปแล้วนะคะวันนี้นะคะดิฉันจะพาทุกคนดำดิ่งลงไปในห้วงลึกของจิตใจมนุษย์ที่ต้องเผชิญกับโศกนาฏกรรมความเข้าใจผิดการดิ้นรนเพื่ออยู่ต่อเราจะมาวิเคราะห์ซีรีส์ที่เต็มไปด้วยพลังและอารมณ์บีบคั้นอย่างเรื่องผลิบานชั่วการวสันต์หรือชื่อภาษาอังกฤษว่า Love Me Kill Me นะคะเรื่องนี้นะคะจะพาเราไปสำรวจจิตวิทยาของตัวละครหลัก2ตัวที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์เลวร้ายเดียวกันแต่2คนนี้นะคะเลือกที่จะตอบสนองและแบกรับความเจ็บปวดในวิถีทางที่ต่างกันผู้แบกรับความผิดที่ไม่ได้ก่อและความเจ็บปวดที่กัดกินจากภายในพระเอกของเราในเรื่องนี้ก็คือมู่หลงจิงเหอนะคะนำแสดงโดยเราหลิวเสวยอี้ของเราเองนะคะมู่หลงจิงเหอนะคะเป็นอ๋องผู้ครองแคว้นหน้าด่านนะคะเขาเป็นบุรุษที่อุทิศตนเพื่อปกป้องประชาชนแต่โชคชะตานั้นก็กลับเล่นตลกกับเขายังโหดร้ายนะคะเรื่องราวมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อเกิดเหตุการณ์ลอบวางเพลิงเผาหน้าด่านผู้คนล้มตายจำนวนมากนะคะเหตุการณ์นี้นะคะสร้างความโกลาหลและความเข้าใจผิดครั้งใหญ่เมื่อประชาชนเข้าใจว่าเขาที่เป็นเจ้าเมืองนะคะเป็นผู้สั่งให้เผาเมืองประชาชนที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้นและความเสียใจก็ลุกฮือเข้ามาหาเขาถึงค่ายทหารแล้วก็ทำร้ายเขาจนพิการนะคะแต่สิ่งที่น่าสังเกตและสะท้อนถึงตัวตนของเขาอย่างแท้จริงก็คือมู่หลงจิงเหอนะคะไม่ตอบโต้เลยแม้แต่น้อยนะคะในฐานะที่เขาเป็นทหารที่เปลี่ยนไปด้วยอุดมการณ์นะคะเขาเลือกที่จะไม่หันคมดาบใส่ประชาชนของเขาเองแม้ว่าเขาจะตกในสถานการณ์ที่ขับขันที่สุดนั่นคือการแสดงออกถึงความรักและหน้าที่ที่เขามีต่อบ้านเมืองและผู้คนอย่างแท้จริงค่ะหลังจากการสูญเสียครั้งใหญ่ของชิงโจวและการถูกเข้าใจผิดอย่างแสนสาหัสมู่หลงจิงเหอก็ต้องเผชิญกับบาดแผลที่ลึกซึ้งยิ่งกว่าเกินจะเยียวยาได้นะคะคือเขาพิการเดินไม่ได้นะคะแล้วก็แผลที่ขาของเขาเนี่ยเขาก็ไม่ยอมรักษานะคะเขาปล่อยให้ตัวเองเนี่ยจมยิงอยู่ในสภาวะซึมเศร้าอย่างหนักโทษตัวเองอย่างแสนสาหัสเขาร้องไห้อยู่บนรถเข็นทั้งวันนะคะแล้วก็กินเหล้าเมายาแล้วก็ทำตัวเหมือนคนบ้านะคะในสายตาคนอื่นนะคะนี่คืออาการของความตายจากข้างในหรือมีชื่อภาษาอังกฤษว่าอาการ dead inside นะคะเขาแบกรับความเจ็บปวดของประชาชนที่จากไปเราบอกว่าความผิดทั้งหมดนั้นเป็นของเขาแต่เพียงผู้เดียวนะคะเขาไม่ใช่คนบ้านะคะแต่เขาคือคนที่สูญเสียทุกสิ่งนะคะทั้งเกียรติยศความศรัทธาความหวังในชีวิตการลงโทษตัวเองเช่นนี้คือการแสดงออกถึงความรู้สึกผิดความสิ้นหวังที่กำลังกัดกินในหัวใจของเขานะคะเหมยหลินเปลวไฟแห่งความแค้นกับบาดแผลที่ไม่ต่างกันในขณะเดียวกันนะคะเราก็มีอีกหนึ่งชีวิตที่แบกรับความเจ็บปวดไปแพ้กันนั่นก็คือเหมยหลินนะคะเหมยหลินนางเอกของเรื่องนี้นะคะคือเด็กหญิงที่รอดชีวิตจากเมืองหน้าด่านชิงโจวนะคะครอบครัวของเธอต้องเสียชีวิตในกลองเพลิงนะคะเธอเห็นพ่อแม่ของเธอโดนไฟคลอกต่อหน้าต่อตาสิ่งที่เลวร้ายกว่านั้นคือเธอเห็นทหารในชุดเว่ยเป่ยกำลังวางเพลิงทำให้เธอเข้าใจผิดไปใหญ่ว่าทัพเว่ยเป่ยของมู่หลงจิงเหอนั้นเป็นคนวงการสังหารหมู่ในครั้งนั้นด้วยสภาพร่างกายที่บอบช้ำจิตใจที่เต็มไปด้วยบาดแผลและเปลวไฟแห่งความแค้นนะคะเหมยหลินบุกเข้าไปที่จวนอ๋องเพื่อลอบสังหารมู่หลงจิงเหอนะคะผู้ที่เธอเข้าใจว่าเป็นศัตรูวินาทีที่เด็กสาวพ่ายผอมตัวสั่นงันงกด้วยความโกรธพุ่งเข้าใส่ชายพิการบนรถเข็นนั่นคือช่วงเวลาที่จิตใจที่ตายไปแล้วจากข้างในของมู่หลงจิงเหอได้ออกมาเผชิญหน้ากับความแค้นที่บริสุทธิ์ของเหมยหลินแต่แทนที่เขาจะสังหารนางนะคะมู่หลงจิงเหอซึ่งแม้ตอนนั้นจะแรงเรี่ยวแรงแต่ก็ยังคงมีวิญญาณแห่งความเป็นทหารที่ต้องการจะปกป้องประชาชนก็ได้เอ่ยปากพูดกับเด็กคนนั้นว่าแค่ตายนะแก้แค้นไม่ได้หรอกคำพูดนี้นะคะคือจุดเปลี่ยนสำคัญเพราะมีอีกหนึ่งชีวิตจากชิงโจวที่รอดมาหาเขาทำให้เขาเห็นประกายไฟแห่งความหวังที่จะเรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้คนที่จากไปความหวังที่จะไม่ยอมให้โศกนาฏกรรมนี้ไร้ความหมายเขาตัดสินใจส่งเหมยหลินไปฝึกเป็นนักฆ่าพร้อมบอกกับนางว่าแข็งแรงเมื่อไหร่ให้มาฆ่าเขาซะนี่ไม่ใช่แค่การท้าทายนะคะแต่เป็นการมอบโอกาสให้เหมยหลินได้ใช้ชีวิตต่อ
พื่อเป้าหมายบางอย่างไม่ใช่แค่การจมจ่อมอยู่กับความแค้นเพียงอย่างเดียวในขณะเดียวกันนะคะก็เป็นการแสดงออกถึงความปรารถนาที่จะชดเชยและยอมรับผลของการกระทำแม้ผลของการกระทำนั้นจะไม่ใช่ความผิดของเขาก็ตามเส้นทางต่างกันของสองจิตใจความรักหน้าที่และความแค้นมู่หลงจิงเหอและเหมยลินนะคะต่างก็ต้องเผชิญกับสถานการณ์เดียวกันประสบการณ์เดียวกันนั่นคือการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่แต่ทั้งคู่นะคะเลือกที่จะจัดการกับความรู้สึกและเดินหน้าต่อไปในวิถีทางที่ต่างกันอย่างสิ้นเชิงค่ะมู่หลงจิงเหอนะคะดำเนินชีวิตด้วยความรักและหน้าที่ก็แบกรับความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองและประชาชนเขายอมเสียสละเกียรติยศแล้วก็ยอมสร้างเป็นคนบ้าและพิการเพื่อให้ศัตรูตายใจและเพื่อสืบสวนหาความจริงเบื้องหลังอำนาจมือที่กำลังกัดกินบ้านเกิดเมืองนอนของเขาอยู่เขาคือผู้แบกรับที่ต้องทนอยู่กับภารกิจที่ยิ่งใหญ่นะคะส่วนเหมยลินนะคะนางก็ดำเนินชีวิตด้วยความแค้นความเจ็บปวดจากการสูญเสียและสิ่งนั้นนะเป็นสิ่งที่ผลักดันให้เธอเข้มแข็งและมุ่งมั่นที่จะแก้แค้นคนที่ทำร้ายครอบครัวของเธอ10 ปีผ่านไปนะคะทั้งสองคนได้กลับมาเจอกันอีกครั้งที่เมืองหลวงในที่สุดนะคะมู่หลงจิงเหอก็ได้เปิดเผยความจริงกับเหมยลินว่าเขาไม่ใช่ฆาตกรตัวจริงที่ฆ่าล้างเมืองทั้งสองคนนะคะจึงร่วมมือกันสืบหาความจริงและพบว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังการสังหารหมู่นั่นก็คือพี่ชายของมู่หลงจิงเหอซึ่งก็คือองค์รัชทายาทนั่นเองสิ่งนี้นะคะทำให้แผนการของมู่หลงจิงเหอนั้นซับซ้อนยิ่งขึ้นเพราะคนที่จะสามารถต่อกรกับรัชทายาทได้มีเพียงเขาที่เป็นน้องชายเท่านั้นเขาต้องเผชิญหน้ากับความจริงที่โหดร้ายและต้องตัดสินใจครั้งสำคัญเพื่อปกป้องบ้านเมืองแล้วก็ฮ่องเต้ซึ่งเป็นบิดาของเขาที่ตอนนี้กำลังจะโดนพี่ชายปราบดาพิเศษและสังหารมู่หลงจิงเหอจึงวางแผนที่ต้องแลกด้วยการเสียสละอันยิ่งใหญ่นะคะเขาตัดสินใจส่งตัวมือลินที่อ่อนแอใกล้ตายและถูกพิษให้แต่งงานกับองค์รัชทายาทของซีโจวซึ่งเป็นแผนการที่ยากทำใจนะคะแต่สิ่งนั้นนะคะเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อความอยู่รอดของอาณาจักรขณะที่ตัวเขาเองก็เตรียมตัวที่จะตายในวันนี้เลยเพื่อให้แผนการสำเร็จและก็หยุดยั้งพี่ชายได้ผลสุดท้ายเขาสามารถช่วยพ่อเอาไว้ได้และพี่ชายก็ถูกประหารชีวิตจากการลอบสังหารจักรพรรดิและแผนการก็สำเร็จไปได้ด้วยดีแต่การเสียสละของเขาและคนที่เขารักนั้นมันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ค่ะความโศกเศร้าที่กัดกินและความหมายของการอยู่ต่อหลังจากเหตุการณ์วุ่นวายนะคะมู่หลงจิงเหอก็ยังไม่หายดีก็ออกเดินทางไปส่งเจ้าสาวซึ่งนั่นก็คือเหมยลินที่เมืองชิงโจวแต่แล้วโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้นอีกครั้งค่ะเหมยลินเสียชีวิตที่ต่างแดนนี่คือจุดแตกหักทางจิตใจของมู่หลงจิงเหอนะคะเหมยลินนะคะคือตัวแทนของเมืองชิงโจวเป็นคนสุดท้ายที่เขารู้สึกว่าเขาต้องปกป้องดูแลอย่างดีที่สุดเธอคือสิ่งสุดท้ายที่หล่อเลี้ยงหัวใจของเขานะคะเมื่อความหวังสุดท้ายที่ทำให้เขามีชีวิตอยู่นั้นหายไปเขาโศกเศร้าเสียใจอย่างหนักค่ะเขารับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะด้วยความเจ็บปวดที่ท่วมท้นทำให้เขาทำในสิ่งที่เราอาจมองว่าเขาเป็นคนบ้าแต่แท้จริงแล้วมันคือการแสดงออกถึงความสูญเสียการปฏิเสธความจริงที่โหดร้ายเขาไปขุดศพเหมยลินขึ้นมาเพื่อมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแม้อีกร่างหนึ่งนั้นจะหมดลมหายใจไปแล้วค่ะเหมือนคนบ้าใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนบ้าค่ะแต่เขาคือคนที่ไม่เหลืออะไรเลยสิ่งสุดท้ายที่หล่อเลี้ยงใจเขาได้ตายจากไปและเขาก็ไม่ยอมให้ความตายนั้นพลักเธอไปได้เขาจึงขุดร่างไร้วิญญาณนั้นกลับมาเพื่อมามีชีวิตอยู่ร่วมกันอีกครั้งนี่คือสภาวะจิตใจที่แตกร้าวเมื่อต้องเผชิญกับความสูญเสียอันไม่อาจยอมรับได้นะคะร่างกายเขาอาจจะมีชีวิตแต่ว่าจิตวิญญาณนั้นได้ตายไปพร้อมกับสิ่งที่รักที่สุดไปแล้วมู่หลงจิงเหอจับมือร่างไร้วิญญาณของเหมยลินเอาไว้แน่นแล้วเขาก็พูดออกมาทางน้ำตาหนองนาว่าเป็นข้าเองที่ส่งเจ้าไปให้กับคนอื่นเป็นข้าเองที่อวดดีอวดเก่งไม่เข้าท่าสิ่งเดียวที่ข้าขอต่อสวรรค์ก็คือขอให้เจ้ามีชีวิตอยู่ไปอย่างดีจะรักข้าก็ดีหรือจะเกลียดข้าก็ช่างแต่แค่คำขอนั้นมันก็มากเกินไปงั้นหรือดูเหมือนว่าคนประพันธ์เรื่องนี้ยังอยากให้เขามีชีวิตต่ออีกสักหน่อยค่ะ
แล้วปาฏิหาริย์ก็เกิดขึ้นนะคะเขาได้ค้นพบว่าจริงๆแล้วเหมยลินยังไม่ตายเธอจัดฉากให้ตัวเองตายเพราะต้องการจะช่วยเหลือเพื่อนชาวซีโจวเธอได้ปล่อยวางความแค้นทั้งหมดแล้วเธอก็รู้ดีว่าเธอกำลังจะตายค่ะเธอสละชีวิตที่หรูหราที่เมืองหลวงเพื่อที่จะกลับมาใช้ชีวิตเรียบง่ายอยู่ที่ชิงโจวกลับมาเปิดร้านขายขนมแบบที่ครอบครัวเธอเคยทำเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยปราศจากภาระแห่งความแค้นเรื่องนี้นะคะมู่หลงชิงเหอทราบดีนะคะแต่ว่าเขาก็เลือกที่จะไม่กลับไปรบกวนนางค่ะเพราะเขาคือเดอะแบกของเรื่องนี้นะคะเขาเป็นรัชทายาทคนใหม่สิ่งที่เขาต้องแบกเอาไว้นั่นคือบ้านเมืองแล้วก็ประชาชนนะคะหากแม่นางฮวานามใหม่ของเหมยหลินผู้นั้นยังคงอยู่กับเขานางก็คงจะต้องไม่พ้นที่จะเจอเรื่องเศร้าในชีวิตเขาก็เลยตัดสินใจที่จะปล่อยนางไปค่ะเมื่อทั้งสองคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะเหมือนเนื้อเรื่องควรที่จะจบลงอย่างมีความสุขใช่ไหมคะแต่ชีวิตก็ดูเหมือนจะไม่ง่ายหนักนะคะเมื่อแผ่นดินโดนซีโจวรุกรานทั้งสองคนจึงช่วยกันปกป้องประเทศอีกครั้งและสุดท้ายก็ได้แต่งงานกันค่ะแต่บทสรุปของเรื่องนี้นะคะก็ยังคงทิ้งความเจ็บปวดไว้พอบ้านเมืองสงบสุขได้เพียง1 ปีนะคะเหมยลินก็เสียชีวิตลงแต่คราวนี้นะคะนางไม่อาจกลับมาได้อีกแล้วถ้อยคำที่ว่าใดๆในโลกล้วนอนิจจังความสุขไม่จีรังและความทุกข์ก็เช่นกันมันใช้ไม่ได้กับจิงเหอค่ะเพราะสำหรับเขาแล้วความทุกข์นั้นเป็นนิรันดร์นะคะมู่หลงจิงเหอขึ้นเป็นกษัตริย์แล้วก็เขาก็อดทนได้อีก10 ปีก่อนที่เขาจะตรอมใจตายตามภรรยาไปในที่สุดสิ่งเดียวที่ทำให้มู่หลงจิงเหอทำหน้าที่กษัตริย์ต่อไปได้อีกถึง10 ปีนะคะเพราะว่ามันคือคำสั่งเสียของเหมยลินค่ะนางได้บอกกับเขาว่าต่อไปห้ามทำร้ายตัวเองแล้วก็ห้ามร้องไห้ท่านไม่ได้กำลังปกป้องข้าแค่คนเดียวท่านกำลังปกป้องเหมยลินอีกนับหมื่นนับแสนคนนี่คือสิ่งเดียวที่ทำให้เขายังคงยอมที่จะหายใจอยู่ค่ะ10 ปีสุดท้ายนะคะที่เขาเป็นกษัตริย์นะคะเขาทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์แบบแต่ไม่มีวันไหนเลยที่เขาจะคิดถึงเธอคัดวันหนึ่งเขาได้นั่งมองผลไม้สีชาติที่วางอยู่ตรงหน้าผลไม้ที่นางชอบที่สุดไม่มีใครกินมันอีกเลยนับแต่นางจากไปแล้วเขาก็หลับไปไม่ตื่นอีกเลยค่ะมู่หลงจิงเหอนะคะเขาอดทนมามากแล้วนะคะตอนนี้บ้านเมืองก็สงบสุขไร้สงครามเขาทำหน้าที่ตามคำสั่งเสียของภรรยาเป็นเวลา10 ปีแต่เวลา10 ปีนั้นก็ไม่เคยลดทอนความเจ็บปวดและความรู้สึกผิดที่เขามีต่อนางได้เลยการที่เหมยลินได้จากไปนะคะเขาเอาแต่โทษตัวเองเขาคิดว่าเขาปกป้องคนทั้งโลกนี้ได้มีแต่เหมยลินคนเดียวที่เขาไม่อาจจะปกป้องได้ค่ะเพราะในตอนนั้นเขาเลือกตายตามเธอไปไม่ได้นะคะกระทั่งเวลาที่เขาจะแสดงความอ่อนแออ่อนไหวเขาก็แสดงออกมาไม่ได้แต่วันนี้ทุกอย่างเสร็จสิ้นตามคำสัญญาแล้วก็เขาก็เลือกที่จะเลิกเก็บกดความทุกข์ทรมานแล้วปล่อยให้ตัวเองทำตามความปรารถนาตัวเองสักทีการจากไปครั้งนี้นะคะไม่ใช่เพราะความอ่อนแอแต่สำหรับเขาแล้วเหมยหลินคือบ้านและโลกนี้ก็ไม่มีบ้านของเขาอยู่อีกแล้วค่ะบางครั้งนะคะการเป็นวีรบุรุษไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องชนะศึกแต่มันคือการที่คุณยอมอยู่ต่อทั้งที่ข้างในคุณตายไปแล้วและนี่คือเรื่องราวของชายที่สวรรค์ไม่ยอมให้อ่อนแอมันอาจจะเป็นตอนจบที่ดีหรือไม่ดีก็ได้นะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วมู่หลงจิงเหอก็ได้กลับไปอยู่กับเหมยลินคนที่เขารักค่ะหวังว่าการถอดรหัสจิตใจของผู้หลงจิงเหอและเหมยลินในปริบาลชั่วการวสันต์จะทำให้ทุกท่านเข้าใจถึงความลึกซึ้งของตัวละครและประเด็นที่ซีรีส์ต้องการจะสื่อสารได้ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่ต้องการจะดูเรื่องราวเต็มๆของปริบาลชั่วการวสันต์ Love Me Kill Me สามารถไปตามกันได้ที่ True ID Netflix แล้วก็ Youku นะคะมีทั้งภาคไทยแล้วก็ซับไตเติลค่ะในตอนหน้านะคะสาวนีเทียนเฟยเราจะดำดิ่งเข้าสู่โลกของจันทราอัสดง
พร้อมที่จะเจาะลึกจิตวิญญาณอันซับซ้อนของฐานไถจิ้นและหลี่ซูซูรอติดตามชมกันได้นะคะสำหรับวันนี้ลั่วเอ๋อเทียนเฟยขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ